ชูครีมเหมือนจะเป็นขนมที่ทำง่ายนะคะแต่ว่าบางคนทำแล้วแป้งหนักไปหรือว่าบางทีแป้งไม่ขึ้นฟูเป็นโพรงตรงกลางนะคะวันนี้เนทจะมาแก้ไขปัญหาในการทำชูครีมกันค่ะรับรองว่าจะเปลี่ยนจากพังเป็นปังแน่นอนค่ะชูครีมขนมอบสัญชาติฝรั่งเศสเป็นขนมที่ทำจากแป้งชูหรือที่เรียกกันว่าชูเพสตรีค่ะชูครีมรูปทรงพองกลมด้านนอกสีเหลืองทองด้านในเป็นโพรงสัมผัสฟูเบากรอบนอกนุ่มในสอดไส้ครีมวานิลาหวานหอมละมุนชูเพสตรีไม่ได้มีแค่รูปทรงกลมเท่านั้นนะคะยังมีทรงอื่นๆด้วยอย่างเช่นเอแคลร์ทรงเรียวยาวปารีสเบรสทรงวงแหวนชูหงหรือว่าชูโรสเองก็เป็นแป้งชูที่นำไปทอดนั่นเองค่ะเนทจะมาทำขนมจากแป้งชูให้เป็นทรงกลมที่เรียกกันว่าชูครีมค่ะก่อนอื่นมาดูส่วนผสมในการทำแป้งชูว่ามีอะไรบ้างของแห้งได้แก่แป้งสาลีอเนกประสงค์เกลือและน้ำตาลเนทใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ที่มีโปรตีนกลางๆคือระหว่าง 10-12% ค่ะแป้งที่มีโปรตีนสูงก็จะช่วยดูดซึมของเหลวอย่างไข่ไก่ได้เป็นอย่างดีค่ะโดยเฉพาะโปรตีนในแป้งเมื่อถูกผสมเข้ากันกับน้ำจะเกิดกลูเตนหรือว่าโปรตีนอีกชนิดหนึ่งซึ่งจะสร้างความยืดหยุ่นให้กับแป้งชูทำให้แป้งชูสามารถขยายตัวและพองกลมสวยในเตาอบค่ะเกลือจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกลูเตนน้ำตาลใส่เพื่อเพิ่มรสชาติให้แป้งชูค่ะของเหลวจะประกอบไปด้วยน้ำนมและไข่ไก่นมจะประกอบไปด้วยน้ำและไขมันไขมันนมทำให้เปลือกชูด้านนอกมีสีเหลืองสวยและทำให้เนื้อแป้งนุ่มเนียนมีรสชาติดีส่วนน้ำจะช่วยให้แป้งขึ้นฟูได้ง่ายเนื้อโปร่งเบาแต่ถ้าใส่น้ำอย่างเดียวสัมผัสแป้งชูจะกระด้างค่ะดังนั้นเนทจึงเลือกใส่ทั้งสองอย่างค่ะไข่ไก่เป็นส่วนผสมที่มีความสำคัญในการพองตัวของแป้งชูค่ะเพราะว่าในไข่ไก่มีทั้งน้ำโปรตีนแล้วก็ไขมันค่ะน้ำจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับแป้งชูไขมันในไข่แดงทำให้แป้งชูนุ่มและมีสีสวยส่วนโปรตีนในไข่ขาวจะเป็นโครงสร้างให้แป้งแข็งแรงและยืดหยุ่นได้มากขึ้นค่ะไขมันก็คือเนยสดชนิดจืดค่ะช่วยเพิ่มรสชาติรสสัมผัสทำให้แป้งชูสีเหลืองสวยยิ่งได้เนยดีก็ยิ่งทำให้มีกลิ่นหอมและน่ากินมากยิ่งขึ้นค่ะแค่มีวัตถุดิบทั้ง7อย่างนี้ก็สามารถทำแป้งชูกันได้แล้วค่ะขั้นตอนแรกเรามาร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์กันก่อนค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งจับตัวกันเป็นก้อนเวลาผสมกันกับของเหลวในหม้อจากนั้นเราจะต้มนมน้ำเนยเกลือและน้ำตาลเคล็ดลับนะคะคือเราต้องใช้ไฟอ่อนเพื่อที่จะให้เนยละลายก่อนที่น้ำจะเดือดค่ะมิฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้ำและนมระเหยมากเกินไปนะคะจะทำให้สัดส่วนของเหลวในสูตรเราลดลงค่ะพอส่วนผสมในหม้อเดือดพล่านให้ปิดไฟแล้วใส่แป้งสาลีทั้งหมดลงไปค่ะรีบผัดเร็วๆจนแป้งรวมกันเป็นเนื้อเดียวขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะเพราะว่าถ้าเราผัดไม่เร็วเนี่ยแป้งมันจะเป็นเม็ดๆแล้วมันก็จะมีผลต่อการขึ้นฟูของแป้งชูค่ะเมื่อแป้งรวมกันเป็นก้อนแล้วเราจะผัดแป้งต่อให้สุกบนไฟอ่อนประมาณ1 นาทีค่ะเราจะผัดแป้งเพื่อไล่ความชื้นออกนะคะและทำให้แป้งสามารถดูดซับของเหลวได้ดียิ่งขึ้นค่ะซึ่งก็คือไข่ไก่ที่เราจะใส่ในขั้นตอนต่อไปค่ะเมื่อใกล้ครบเวลานะคะให้สังเกตว่าบริเวณก้นหม้อเนี่ยจะเริ่มมีฟิล์มบางๆเคลือบแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะย้ายแป้งลงในอ่างผสมพักให้คลายร้อนระหว่างนี้อุ่นเตาอบที่อุณหภูมิ180องศาเซลเซียสไฟบนล่างกลับมาที่ไข่ไก่ของเราค่ะเริ่มแรกให้ตีไข่ไก่ที่2 ฟองก่อนค่อยๆเทไข่ไก่ลงไปทีละน้อยใช้พยางผสมให้เข้ากันแป้งที่เราผัดจะค่อยๆดูดซับไข่ไก่จนหมดและเนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะ แป้งชูที่เหลวเกินไปจะบีบแล้วไม่เป็นทรง ส่วนแป้งที่ข้นหรือหนักจนเกินไปเวลาอบแล้วจะไม่ขึ้นฟูค่ะ เมื่อยกพายขึ้นมาแล้วแป้งจะย้อยลงเป็น V shape แบบนี้ค่ะ ถ้าแป้งข้นเกินไปให้เราเติมไข่ไก่ทีละนิดค่ะจนแป้งได้ที่ ดังนั้นปริมาณไข่ไก่จะใช้ประมาณ 2-3 ฟองขึ้นอยู่กับลักษณะของแป้งชูของเราค่ะ ส่วนถ้าแป้งเหลวเกินไปนะคะให้เราแก้ไขโดยการเติมแป้งผัดเข้าไปอีกค่ะนำแป้งชูใส่ลงในถุงบีบรีดเอาอากาศด้านในถุงออกเวลาบีบจะได้ไม่มีโพรงอากาศใหญ่ๆในแป้งชูของเราค่ะบีบให้เป็นก้อนเท่าๆกันนะคะจะได้สุกพร้อมๆกันค่ะวันนี้เน็ตมีเทคนิคมาฝากค่ะเราจะใช้พิมพ์วงแหวนกำหนดไซส์ชูค่ะโดยเน็ตใช้พิมพ์ขนาด3เซนติเมตรโดยจุ่มพิมพ์ลงในแป้งสาลีเคาะพิมพ์ลงบนถาดเบาๆโดยเว้นระยะห่างประมาณ3นิ้วแล้วบีบแป้งตามรอยนี้ค่ะยกหัวบีบให้สูงประมาณครึ่งนิ้วเพื่อให้แป้งชูเป็นทรงโดมสวยงามก่อนเข้าอบให้ใช้นิ้วจุ่มไข่ไก่ที่เหลือแล้วแตะเบาๆเพื่อลบยอดชูค่ะแล้วทาไข่ไก่บางๆเคลือบให้ทั่วนำเข้าอบประมาณ24นาทีค่ะหลักในการพองตัวของแป้งชูอยู่ที่การอบไฟแรงน้ำที่อยู่ในแป้งชูเมื่อเจอกับความร้อนในเตาอบจะกลายเป็นไอน้ำพยายามหาทางออกโดยการดันโครงสร้างแป้งให้พองออกแล้วเกิดเป็นโพรงด้านในก่อนครบเวลา5นาทีนะคะให้ระบายความชื้นออกโดยการแง้มฝาเตาอบค่ะขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะเพราะว่าถ้าเราดึงถาดอบหรือว่าแป้งชูเนี่ยออกมาเลยแป้งชูของเราก็จะฟีบลงค่ะพักแป้งชูให้เย็นสนิทก่อนที่จะบีบครีมและนี่คือตัวแป้งชูที่ถูกต้องค่ะทรงกลมด้านในเป็นโพรงสวยงามค่ะชูครีมจะไม่ครบถ้วนนะคะถ้าเกิดว่าขาดไส้ข้างในที่อร่อยค่ะวันนี้เน็ตเลือกเป็นไส้คัสตาร์ดวานิลาหรือว่าที่เราเรียกกันว่าครีมดิปโลแมทค่ะเป็นการเอาเพสซี่ครีมผสมกับวิปปิ้งครีมค่ะเพื่อให้ได้เนื้อคัสตาร์ดที่นุ่มละมุนยิ่งขึ้นค่ะรับประกันว่าสูตรนี้หอมอร่อยแล้วก็หวานน้อยค่ะใส่ไข่แดงไข่ไก่น้ำตาลและวานิลาเพสลงในอ่างผสมค่ะตีให้เป็นครีมเข้ากันหลังจากนั้นจึงใส่แป้งข้าวโพดลงไปผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันเทนมร้อนจากหม้อลงครึ่งหนึ่งคนให้เข้ากันค่ะแล้วจึงเทที่เหลือกลับลงในหม้อตั้งไฟจนส่วนผสมเดือดจะได้คัสตาร์ดเนื้อข้นแล้วจึงใส่เนยเค็มค่ะปิดพลาสติกแรปชั้นแรกป้องกันไม่ให้น้ำหยดลงบนหน้าคัสตาร์ดค่ะส่วนชั้นที่2ป้องกันไม่ให้กลิ่นจากตู้เย็นเข้าไปค่ะเราจะพักเพสซี่ครีมไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย3ชั่วโมงเพื่อให้เนื้อเฟิร์มขึ้นตีเพสซี่ครีมให้คลายตัวจนเนื้อกลับมาเนียนเป็นแบบนี้ค่ะตะล่อมเข้ากันกับวิปปิ้งครีมที่เราตีแยกเอาไว้โดยใส่ทีละครึ่งนะคะผสมกันจนได้เนื้อคัสตาร์ดวานิลาที่เบาเนียนแบบนี้ค่ะใช้หัวบีบเจาะรูตรงก้นชูแล้วบีบไส้ครีมเข้าไปจนเต็มด้านในสังเกตได้จากเมื่อเอาหัวบีบออกไส้จะล้นออกมาเล็กน้อยให้เอามีดปาดทิ้งค่ะเท่านี้เราก็จะได้ชูครีมแสนอร่อยแบบเต็มปากเต็มคำแล้วค่ะสำหรับคนที่ทำชูครีมสำเร็จแล้วและอยากเลื่อนไปอีกขั้นหนึ่งนะคะแนะนำให้ทำชูครีมหน้าคุกกี้หรือว่าหน้าแครกเกอร์แลนด์ค่ะเราจะใช้แป้งชูสูตรเดียวกันค่ะ
เพียงแต่ว่าเราจะทำหน้าคุกกี้ด้านบนเพิ่มค่ะตีน้ำตาลทรายขาวกับเนยสดชนิดจืดให้เป็นครีมเข้ากันแล้วใส่แป้งเค้กผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะรีดให้เป็นแผ่นบางประมาณ2มิลลิเมตรบนกระดาษไขแช่ช่องแข็งประมาณ30นาทีให้เซ็ตตัวค่ะใช้พิมพ์วงแหวนขนาดใหญ่กว่าไซส์แป้งชูเล็กน้อยซึ่งเน็ตใช้พิมพ์ประมาณ 3.5 เซนติเมตรค่ะแทนที่เราจะทาไข่ไก่ก็แปะแครกเกอร์แลงลงไปแทนค่ะนำเข้าเตาอบอุณหภูมิ200องศาเซลเซียสไฟบนล่างแบบมีพัดลมเป็นเวลา10นาทีการอบแบบไฟแรงและมีพัดลมจะช่วยให้แป้งชูที่มีหน้าแครกเกอร์แลงยกตัวได้ดีขึ้นค่ะหลังจากนั้นลดไฟให้เหลือ180องศาเซลเซียสและปรับเป็นไฟบนล่างแบบธรรมดาอบต่ออีก10นาทีค่ะและอย่าลืมแง้มเตาอบ5นาทีสุดท้ายด้วยนะคะแค่นี้เราก็จะได้ชูหน้าแครกเกอร์แลงแล้วค่ะเน็ตแนะนำว่าบีบไส้ครีมแล้วนะคะแช่เย็นไว้สัก 2-3 ชั่วโมงค่ะเพื่อให้ไส้ครีมกับตัวแป้งเป็นเนื้อเดียวกันค่ะแล้วรับประทานชูครีมเวลาเย็นๆนะคะรับรองอร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากอัพเลเวลในการอบชูเน็ตแนะนำหนังสือชูที่เน็ตเขียนเองค่ะรวบรวมสูตรชูต่างๆที่น่าสนใจสามารถเข้าไปจับจองได้ตามลิงก์ที่แปะในแคปชั่นได้เลยนะคะใครที่กำลังทดลองทำชูอยู่นะคะลองเอาเทคนิคจากเน็ตไปใช้ดูค่ะรับรองชูที่ออกมากลมสวยไม่ฟีบแน่นอนค่ะสำหรับศาสตร์ครั้งหน้าจะเป็นอะไรนะคะอย่าลืมติดตามชมกันค่ะบ๊ายบาย